นายอภิชาติครับวันนี้ผมจะมาถ่ายสารคดีเรื่องน้ำตกของหมู่บ้านทีเลยนะครับหมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านที่แบบมีน้ำเยอะครับต้นไม้ก็อุดมสมบูรณ์น้ำตาก็มีเยอะแยะครับมีธรรมชาติเยอะแยะมากมายครับวันนี้เราก็มีกัน3 คนนะครับเอาครับแนะนำตัวนะครับ ครับผมสำหรับผมชื่อโจ้นะครับ ครับผมสำหรับผมชื่อบอยครับ ครับผมชื่อดอยครับ เอานะครับนี่ครับดูน้ำตกนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นวันนี้เราจะผจญไปปีนขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับคนแรก 4 คนนะครับ คนแรกเราจะให้บอยขึ้นไปก่อนครับบอยสาธิตนะครับ บอยขึ้นมาเลย ขึ้นไปนี่ก็ได้ยังไงก็ได้ครับเด็ดนี่ครับ ไม่ต้องใช้ตัวนี้ครับผม ใช่ครับขึ้นไป ไม่มีสลิงครับผมไม่มีตัวแสดงครับเรื่องจริงตัวจริงครับผมตัวจริงเจ็ดจริงครับผม ก็แค่จะมีใส่โถนะที่เดียวก็ถ่ายได้เห็นแล้วเราไม่เคยถามบอกว่าจะเห็นเรื่อง เอาเลยครับโดนเลยครับหรือว่ากล้องยืดโอ้โหเอาเลยครับคนนี้ชื่อชาตินะครับเคยตกต้มไม้นะครั้งหนึ่งแล้วนะครับรอยแผลยังมีอยู่ครับรอยแผลยังมีครับนี่ครับซุปเปอร์แมนครับเอา ดูวิธีการลงนะครับลงแบบทุกวิธีจะต้องโดดครับถึงพวกบ้านลงแบบทุกวิธีครับไม่ต้องลงมันเลยคิดบอสว่ะ ลื่นไปครับครับผมลื่นประมาณ5 เมตรนะครับผมโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ นี่รับผิดรับนี่รับผิด เนื้อครับผมเลยครับผมโอ้โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวถ่ายแบบใกล้ๆเลยครับโอ้โหน้ำสุดยอดเลยอ่ะโอ้โหบรรยากาศเป็นไงครับนั่งเย็นไหมครับ โอ้โห นั่งเย็นไหมครับ รู้สึกว่าอุณหภูมิอยู่ในน้ำแข็งนะครับ โอ้โห อากาศมันหนาวอะไรครับเย็นมากเลยครับ วันนี้นะครับขอจบสารคดีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ ครับผม